Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนนะครับที่ได้พบปะพี่น้องที่ภูเก็ตนี่นะแล้วเราก็จะได้ทำการนะซีฮัตกันเราบอกว่าเป็นการนะซีฮัตเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับอินชาอัลลอฮ์บอกว่าหัวข้อค่ำคืนนี้นะครับในเรื่องของการอิสลาห์การเปลี่ยนแปลงนะประกอบกับเรากำลังจะถึงในรอมฎอนเนี่ยพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับอีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะพี่น้องอีกไม่กี่อาทิตย์ฉะนั้นมุสลิมนะครับพี่น้องสำคัญที่สุดหรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเราเชิญซอบหน้าเลยนะครับอย่าเรามุสลิมนะครับซอบหน้าเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะสิ่งสำคัญที่สุดนะครับพี่น้องงานอิสลามคืองานเปลี่ยนแปลงงานอิสลามคืองานเปลี่ยนแปลงนะครับจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องแสดงว่าที่นั่นไม่มีศาสนาที่ไหนมีศาสนาที่นั่นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จึงกล่าวพี่น้องว่าอัลลอฮฺวะลียุลลดีนอามานุอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ปกครองดูแลบรรดาผู้ที่มีอีหม่านและยุคริจุฮุมมินัสซุลุมัตอิลันนูรอัลลอฮ์จะทำให้พวกเขานั้นออกจากความมืดไปสู่ความสว่างแสดงว่าเมื่อมีอิสลามเมื่อมีการดูแลจากอัลลอฮ์การเปลี่ยนแปลงจะเกิดตามมาทันทีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับสิ่งที่ท่านนบีทำอย่างแรกสิ่งที่ท่านนบีเริ่มนั่นคือการเปลี่ยนแปลงเช่นกันบอกว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านนบีเปลี่ยนจากสังคมญาฮิลิยะห์ในสมัยยุคนั้นให้บรรดาผู้คนเปลี่ยนแปลงสู่หลักการอิสลามที่เที่ยงแท้เปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนอัคลากเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินชีวิตของบรรดามุชริกในอดีตทั้งหมดเลยจนมาสู่แนวทางอิสลามที่สวยงามพี่น้องและวันนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เรากำลังจะเข้าสู่เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงทำไมบอกว่าเดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงพี่น้องลองดูนะว่าในศึกสงครามบาดรอัลลอฮ์ตะอาลาให้เกิดในช่วงสงครามบาดรในช่วงเดือนรอมฎอนเช่นกันสงครามบาดรเป็นสงครามที่จำแนกความจริงออกจากความเท็จอย่างชัดเจนฟัรรกัลลอฮุอัลลอฮ์ให้มีความแตกต่างอัลลอฮ์ให้มีความชัดเจนบัยนัลกุฟรวัลอีมานในระหว่างการกุฟรและความศรัทธาพี่น้องสงครามบาดรในเดือนรอมฎอนเป็นการจำแนกอย่างชัดเจนเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานลงมาอัลกุรอานชื่อหนึ่งของอัลกุรอานเราเรียกว่าอัลฟุรกานอะไรคืออัลฟุรกานพี่น้องคือเครื่องจำแนกแยกแยะระหว่างความจริงกับความเท็จเดือนรอมฎอนที่เราจะถึงนะครับพี่น้องที่รักนอกจากจะเป็นเดือนทดสอบแห่งความซอบัตอดทนของบ่าวของอัลลอฮ์แล้วหวังว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและการขัดเกลาตัวเราและตัวพี่น้องทุกท่านอินชาอัลลอฮ์เป้าหมายรอมฎอนจึงมีพี่น้องทุกอิบาดัตมีเป้าหมายและมีมักซุดมีจุดจบของมันเป้าหมายการละหมาดอัลลอฮ์บอกชัดเลยนะพี่น้องว่าแท้จริงการละหมาดนั้นที่สมบูรณ์นะครับละหมาดนะพี่น้องตันฮาอันิลฟาฮชาอิวัลมุนกะรมันจะหยุดยั้งได้ในสิ่งลามกในสิ่งเลวร้ายคนรักษาละหมาดจะหยุดยั้งสิ่งเหล่านี้ได้แต่ละหมาดแปลกนะพี่น้องอัลลอฮ์ใช้คำว่าอักอมุจงดำรงไม่ใช่
แค่ปฏิบัติบอกว่าจงปฏิบัติแต่ละหมาดจงดำรงเอาไว้แสดงว่าการดำรงเนี่ยพี่น้องแตกต่างจากภาษาอาหรับทั่วไปเวลาเราบอกว่าอัดดูจงปฏิบัติจงกระทำแต่อิกอมุอักอมุจงดำรงจงปฏิบัติไว้สิ่งนี้คือถูกทำเป็นประจำสม่ำเสมอและละหมาดจะบรรลุเป้าที่จะหยุดยั้งความเลวร้ายในตัวได้ต้องเป็นละหมาดที่อัลลอฮ์ต้องการดังนั้นเป้าหมายการละหมาดชัดเจนนะครับพี่น้องว่าละหมาดท่านดำรงไว้ซึ่งความสมบูรณ์ของการละหมาดอัลลอฮ์จะให้ละหมาดนั้นหยุดยั้งความเลวร้ายและความชั่วร้ายได้วันนี้รอมฎอนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป้าหมายการถือศีลอดจึงมีเช่นกันเป้าหมายตรงนี้พี่น้องครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกชัดเจนและอัลละกุมตัตตะกุนเพื่อพวกเจ้าจะได้มีความยำเกรงมีความตักวากลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าผ่านรอมฎอนไปแล้วและเราไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดการอิสลามไม่มีความกลัวอัลลอฮ์มากขึ้นแสดงว่ารอมฎอนที่ผ่านเรายังไม่บรรลุเป้าของรอมฎอนบวชแล้วต้องเปลี่ยนถือศีลอดแล้วต้องเปลี่ยนเข้าสู่รอมฎอนแล้วต้องเปลี่ยนอัลลอฮ์ให้การอบรมในเดือนรอมฎอนพี่น้องเป้าหมายเพื่อการเปลี่ยนแปลง1 เดือนเต็ม29หรือ30 วันพี่น้องซุฟฟิดะติชชัยาตีนชัยฏอนถูกล่ามวันนี้ชัยฏอนถูกล่ามแต่ไม่ได้หมายความว่าทำงานไม่ได้เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ทำอย่างสะดวกเหมือนในเดือนอื่นๆทั่วไปรอมฎอนจึงเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราในการที่จะอิสลามในการที่จะพัฒนาในการที่จะเปลี่ยนแปลงและในการที่จะปรับปรุงตัวเองนะครับพี่น้องนี่อัลลอฮ์ช่วยถ้าในรอมฎอนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ถ้าในรอมฎอนเราไม่สามารถเพิ่มอามานให้แก่ตัวเราได้เราไม่สามารถที่จะเพิ่มอามานในเดือนอื่นๆได้เลยเป็นเรื่องยากมากๆเป็นเรื่องยากมากๆวันนี้เรารอมฎอนจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรครับพี่น้องที่รักอันดับแรกที่ผมจะเตือนตัวผมและเตือนตัวท่านอัศซอบรุการอดทนก่อนหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงการถือศีลอดรอมฎอนว่านิสฟุซอบรมันเป็นครึ่งหนึ่งของการอดทนแล้วมันเป็นการฝึกนะพี่น้องรอมฎอนเดือนแห่งการซอบัตเดือนแห่งการอดทนเวลาที่คนมายั่วโมโหท่านเวลาที่คนมาทดสอบมารุนแรงมาทำอันตรายท่านนบีบอกไงพี่น้องและสอนกับอุมมะของท่านว่าให้เราบอกเข้าไปเลยนะว่าอินนีซาอิมแท้จริงฉันถือศีลอดทำไมต้องบอกพี่น้องหนึ่งเตือนตัวเองด้วยเวลาเราเตือนตัวเองเราถือศีลอดเราอยู่ในรอมฎอนเราจะใช้ชีวิตเหมือนกับไม่ใช่รอมฎอนไม่ได้ซอบัตอดทนถูกยั่วยุถูกอะไรต่างๆบอกซอบัตอดทนรอมฎอนคือเดือนในการฝึกแห่งความซอบัตอย่างเต็มร้อยเราต้องอดทนกับความหิวเราต้องอดทนกับการต่ออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องอดทนต่อการดำรงไว้ซึ่งอิบาดะห์ดำรงไว้ในการเชื่อฟังตรงนี้พี่น้องที่รักเวลาเราอดทนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกเลยว่าอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรินแท้จริงอัลลอฮ์อยู่กับบรรดาผู้อดทนทั้งหลายรอมฎอนสิ่งที่ผมเตือนตัวผมและเตือนตัวท่านฝึกในการซอบัตฝึกในการอดทนอย่างที่สองพี่น้องครับฝึกในการที่จะทำให้หัวใจเรานั้นตระหนักในการมองเห็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดเวลาสิ่งหนึ่งพี่น้องเราเรียกว่าอัลมุรอกะบะห์มุรอกะบะห์คืออะไรมุรอกะบะห์คือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนดีอะไรคือมุรอกะบะห์มุรอกะบะห์คือการที่คนคนหนึ่งมีความรู้สึกและตระหนักตลอดว่าอัลลอฮ์เห็นเขาอัลลอฮ์มองดูเขาอัลลอฮ์อยู่กับเขาอัลลอฮ์ดูเขาตลอดเวลาพี่น้องตรงนี้เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ในขณะที่ท่านอบูบักรเกิดความกลัวในขณะที่ท่านอบูบักรเกิดความวิตกกังวลท่านนบีบอกว่ามาซันนุกะบิอิสนัยอบูบักรท่านอย่าคิดว่าเรามีสองคนนะอัลลอฮุซาลิซุฮุมะอัลลอฮ์คือผู้ที่สามท่านนบีกำลังจะบอกและเตือนท่านอบูบักรว่าถึงแม้วันนี้เราเห็นกันสองคนเนี่ยแต่อัลลอฮ์อยู่กับเราตลอดและมุมินนะครับพี่น้องเวลาเรามั่นใจว่าอัลลอฮ์อยู่กับเราเนี่ยจะเจอเหตุการณ์อะไรข้างหน้าเราอย่าเกณฑ์และมั่นใจเสมอว่าอัลลอฮุมะอานะอัลลอฮ์อยู่กับเราและเมื่อมั่นใจอัลลอฮ์อยู่กับเราเราจะกลัวการมองเห็นของอัลลอฮ์ตลอดเวลาพระนามหนึ่งสิฟัตหนึ่งของอัลลอฮ์พี่น้องอัลลอฮ์บอกอัลบอซีรอัลลอฮ์เป็นผู้มองเห็นวันนี้การมองเห็นของอัลลอฮ์พี่น้องไม่เหมือนกับการมองเห็นของมักลุกเวลาถูกปิดเขาไม่เห็นอะไรเลยข้างหน้าแต่การมองเห็นของอัลลอฮ์พระองค์ยิ่งใหญ่และไม่เหมือนการมองเห็นของมนุษย์มักลุกใดๆทั้งสิ้นถ้าเรามีความตระหนักว่าอัลลอฮ์ดูเราจะไม่กล้าทำชั่ววันนี้พี่น้องดูนะครับเวลาถึงเดือนรอมฎอนเนี่ยต่อให้ไม่มีใครเห็นต่อให้ไม่มีใครดูเราก็ไม่กล้าที่จะแอบกินน้ำต่อให้ไม่มีใครเห็นเราเลยเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่ละเมิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนมีคำถามบางทีวัยรุ่นถามในช่วงรอมฎอนอาจารย์ดูทีวีได้ไหมคุยกับผู้ชายบาปไหมบวชเสียไหมคุยกับผู้หญิงบวชเสียไหมเล่นเกมได้ไหมไอ้ที่มันถามเนี่ยนะพี่น้องมันเหมือนกับนอกรอมฎอนทำได้แสดงว่านอกรอมฎอนเนี่ยคุยกับสาวสบายเลยนอกรอมฎอนจะดูละครก็สบายมากนอกรอมฎอนจะแชทกับผู้ชายก็ตามสบายคำถามนี้จะเกิดมากช่วงเดือนรอมฎอนทำไมเขาไม่ตระหนักเดือนอื่นแต่มาตระหนักรอมฎอนพี่น้องเพราะความกลัวว่าการปฏิบัติอิบาดัตไปแล้วจะสูญเปล่ากลัวว่าบวชไปแล้วจะไม่ได้อะไรเลยในขณะที่เดือนอื่นเขาไม่ตระหนักเรื่องนี้เท่าไหร่เลยพี่น้องนี่คือการฝึกฝนพี่น้องครับเรามีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ดูเราตลอดเวลาอัลลอฮ์มองเห็นเราตลอดเวลาเอานิสัยตรงนี้พี่น้องครับเอาไปใช้ต่อในเดือนอื่นๆต่อไปเอาไปใช้ต่อในหลังจากรอมฎอนต่อไปนั่นคืออัลมุรอกะบะห์ให้อัลลอฮ์เห็นเราตระหนักตลอดว่าอัลลอฮ์เห็นเราตลอดเวลาอิมามฮัสซันอัลบอศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์คนเคยไปถามท่านแนวการดำเนินชีวิตของอิหม่ามฮัสซันอัลบอศรีอิหม่ามฮัสซันทำยังไงบ้างเขาเรียกเหมือนกับปรัชญาหรือวิธีการดำเนินชีวิตพี่น้องครับท่านฮัสซันอัลบอศรีตอบว่าหนึ่งเนี่ยที่ฉันใช้ในการดำเนินชีวิตตลอดฉันเชื่อมั่นเสมอว่าสิ่งใดที่อัลลอฮ์กำหนดให้ฉันยังไงสิ่งนั้นก็ต้องไม่ได้กับฉันอย่างแน่นอนและหากสิ่งใดที่อัลลอฮ์ไม่ให้ยังไงฉันก็จะไม่ได้รับมันอย่างแน่นอนเรามีความยากเกณฑ์ตรงนี้พี่น้องพยายามคือหน้าที่เราสำเร็จหรือไม่โทษใครเลยทำงานเต็มที่ขายของเต็มที่สุดท้ายเจอบททดสอบธุรกิจล่มขายของไม่ได้เราไม่โทษใครเลยพี่น้องการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเราขายของได้ขายเหมือนกันเขาขายกำไรดีกว่าเราไม่โกรธอะไรและไม่อิจฉาเลยพี่น้องเพราะสิ่งนี้เนี่ยอัลลอฮฺกำหนดของเราแค่นี้แล้วความอิจฉาหมดความละโมบหมดความจะทรยศฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์หมดทันทีและอีกอย่างที่ท่านฮัสซันอัลบอศรีได้เป็นดำเนินชีวิตว่าฉันตระหนักและรู้สึกอยู่เสมอว่าอัลลอฮ์เห็นฉันตลอดเวลาฉันจึงละอายเวลาที่ฉันจะทำอะไรละเมิดฝ่าฝืนต่อพระองค์พี่น้องการที่ทำให้เรารู้สึกเห็นอัลลอฮ์ตลอดเวลามันต้องฝึกคนในยุคสลับอดีตพี่น้องครับเขาสอนลูกเด็กคนหนึ่งก่อนจะนอนเนี่ยพ่อจะบอกลูกเสมอว่า
เราพูดตามพ่อนะลูกอัลลอฮ์เห็นเราอัลลอฮ์ได้ยินเราอัลลอฮ์เห็นเราอัลลอฮ์ได้ยินเราสอนเด็กก่อนจะนอนบอกลูกอัลลอฮ์เห็นเรานะลูกอัลลอฮ์ดูเรานะลูกและให้ลูกพูดตามพ่อตลอดเวลาทุกครั้งเลยเด็กแรกๆก็เบื่อหน่ายนะพี่น้องเดี๋ยวพูดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกสุดท้ายเมื่อเด็กโตขึ้นเด็กรู้สึกว่าคำพูดที่บิดาสอนเอาไว้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่หวานและเป็นคำพูดที่มีพลังต่อหัวใจมากจนสุดท้ายเด็กเนี่ยความรู้สึกเขารู้สึกเหมือนอัลลอฮ์ดูเขาตลอดเวลาคนเวลานึกถึงอัลลอฮ์ดูตลอดเวลาพี่น้องนั่นเขาเรียกจะไประดับอิหซานแล้วที่นบีสอนเนี่ยครับพี่น้องอิบาดัตเหมือนท่านเห็นอัลลอฮ์ถ้าไม่เห็นฟะอินนะฮูยารอดแท้จริงพระองค์ทรงเห็นท่านละหมาดก็คุชูอิบาดัตก็อิคลาสไม่จำเป็นต้องออกสื่อแต่เขาก็ทำอย่างเต็มใจเพราะความรู้สึกเสมอพี่น้องว่าอัลลอฮ์เห็นเขาจะไม่กล้าทำชั่วอันนี้ฝึกได้ในรอมฎอน30 วัน29 วันประมาณ1 เดือนเนี่ยพี่น้องนิสัยไหนที่เราได้ทำเป็นประจำนิสัยไหนที่เราได้ทำเรื่อยๆอัลลอฮ์จะให้ติดเป็นนิสัยพี่น้อง1 เดือนคนไม่เคยละหมาดดุฮาเลยพี่น้องลองนะครับรอมฎอนรักษาอย่าให้ขาดอินชาอัลลอฮ์ถึงเดือนซุลกะดะห์ถึงเดือนซุลฮิจญะห์ท่านจะละหมาดดุฮาตลอดเลยพี่น้องไม่เคยละหมาดกิยามุลไลล์ตะฮัจญุดกลางคืนพี่น้องลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดกลางคืน1 เดือนแล้วท่านจะติดอยากจะทำตลอดไปพี่น้องไม่เคยรักษาละหมาดสุนัตอะไรลองทำนะพี่น้อง1 เดือนอัลลอฮ์ให้เพื่อท่านจะได้ใช้มันละอัลละกุมตัตตะกุนตระหนักอิบาดัตว่าอัลลอฮ์เห็นท่านและความชั่วเราจะไม่กล้าทำพี่น้องวันนี้ที่เรากล้าทำชั่วนะพี่น้องไม่ใช่เราจะเฮนะครับจริงๆไม่มีคนชั่วที่ทำโดยไม่รู้ว่าบาปน้อยมากแต่วันนี้ที่เราทำชั่วรู้ว่าบาปแต่เรากล้าทำแปลกมากๆวัยรุ่นเสพยาได้เวลาตำรวจไม่อยู่วัยรุ่นเล่นยาได้เวลาตำรวจไม่เห็นพอตำรวจมามันเลิกเลยตำรวจมามันวิ่งหนีเลยตำรวจไปมันสูบต่อผมบอกว่าถ้าวัยรุ่นเป็นอย่างนี้นะครับแสดงว่าวันนี้เรากลัวมักลุกมากกว่ากลัวอัลลอฮ์เรากลัวคุกดุนยายิ่งกว่าอาซาบของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เรากลัวการทรมานในดุนยายิ่งกว่าการทรมานในอาคิเราะห์ตำรวจไม่เห็นเราไม่สูบแต่อัลลอฮ์มองมันตลอดเวลามันไม่เคยแคร์สายตาของอัลลอฮ์เลยมันไม่เคยตระหนักว่าอัลลอฮ์เห็นตลอดนี่คือกุญแจแห่งความชั่วเมื่อเราไม่รู้สึกกลัวอัลลอฮ์เมื่อเราไม่รู้สึกว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเราพี่น้องเราจะทำตลอดอินชาอัลลอฮ์เดือนรอมฎอนนี้นะครับพี่น้องที่รักฝึกทั้งตัวผมและท่านอัลลอฮ์เห็นเราอัลลอฮ์ได้ยินเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมองเราตลอดเวลานี่คือฝึกนะฝึกให้มีความมุราะกะบะห์สามีฝึกภรรยาลูกพ่อแม่ฝึกลูกและสุดท้ายสังคมจะดีแน่นอนมีคนเคยถามนะครับพี่น้องว่าคุยเรื่องศาสนาเนี่ยนัสซีฮัตเรื่องศาสนาเนี่ยบอกแก้สังคมวัยรุ่นติดยาได้นะครับแก้ปัญหาคนนิสัยเลวร้ายบอกศาสนาเนี่ยแก้ได้ขนาดนั้นเลยนะครับผมบอกเลยนะครับพี่น้องว่าวัยรุ่นกี่คนที่รู้จักท่านพูดมุสลิมนะถ้าคนไม่ใช่มุสลิมเราไม่ได้ยุ่งด้วยไม่มีวัยรุ่นคนไหนนะพี่น้องเลิกยาเพราะกลัวคุกอะไม่มีวัยรุ่นคนไหนจะหยุดยาเสพติดเพราะกลัวไอ้นั่นกลัวไอ้นี่ถ้าหยุดแบบถาวรได้พี่น้องลองไปถามเด็กติดยาแล้วเลิกทุกคนที่เป็นมุสลิมทำไมเลิกทำไมกลับมาเป็นคนดีได้พี่น้องคำตอบกลับไปจุดเดียวกันทั้งหมดมันมีค
คืออัลลอฮ์หมดเลยพี่น้องบอกว่าวันนี้แหละที่เราสามารถจะอิสลามจะเปลี่ยนแปลงในรอมฎอนฝึกในการเป็นคนตักวายำเกรงให้ได้ฝึกว่าอัลลอฮ์เห็นเราให้ได้อย่ากลัวอัลลอฮ์เฉพาะในรอมฎอนอย่ากลัวอัลลอฮ์เฉพาะในรอมฎอนพี่น้องอย่ากลัวอัลลอฮ์และอย่าเป็นคนดีของอัลลอฮ์เฉพาะในรอมฎอนเราต้องฝึกรอมฎอนคือเดือนฝึกสำเร็จหรือไม่ดูหลังรอมฎอนจบไปแล้วรอมฎอนเราละหมาดได้เราตะฮัจญุดได้เราซิกรุลลอฮ์เราอ่านกุรอานได้ยังไม่ประสบสำเร็จจนกว่าจะหมดรอมฎอนและดูว่าพฤติกรรมทำได้ไหมเหมือนที่ผ่านมาในรอมฎอนอุลามะจึงให้ข้อสังเกตนะครับพี่น้องว่าบวชเรารอมฎอนเราศีลอดของเราเนี่ยใช้ได้หรือไม่บรรลุเป้าหรือไม่ให้ดูหลังรอมฎอนถ้าทำได้เหมือนในรอมฎอนแสดงว่าเราสำเร็จอินชาอัลลอฮ์พี่น้องนักมวยบางคนตอนซ้อมเตะเปี้ยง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 พอขึ้นชกขาพับยกแรกเลยขาพับเลยพี่น้องยกแรกแสดงว่าสิงสนามซ้อมแต่หมูสนามจริงมุสลิมแหละพี่น้องเราสิงสนามซ้อมด้วยและต้องสิงสนามจริงนี่คือการฝึกและเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างในรอมฎอนพี่น้องที่รักครับเราต้องพยายามอิสลามเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัคลากมารยาทของตัวเราและตัวท่านตรงนี้นะครับพี่น้องเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่เราทั้งคนพูดและผู้ฟังบกพร่องจริงๆในชีวิตเราเนี่ยเรื่องอัคลากเนี่ยสำคัญมากบางทีนะครับพี่น้องเสน่ห์ในการให้คนต่างศาสนาสนใจอิสลามเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่ที่คราวยาวเลยมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อโต๊ะมันไม่ได้อยู่ที่หมวกกะปิโยเลยมันอยู่ที่วิถีชีวิตที่ท่านใช้ต่างหากท่านนบีเราพี่น้องศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ชื่นชมท่านยกย่องท่านอัลลอฮ์บอกว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอะซีมแท้จริงเจ้าเนี่ยมุฮัมมัดอยู่ในมารยาทอันยิ่งใหญ่มากท่านนบีมีมารยาทที่งดงามพี่น้องวันนี้รอมฎอนสิ่งหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนอินชาอัลลอฮ์ในเรื่องอัคลากอัคลากยังไงบ้างเราต้องมาฝึกพี่น้องอันดับแรกเรื่องการให้อภัยนี่คืออัคลากเสน่ห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่พี่น้องคนจะมีการอิสลามและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้ายังไม่ยอมรับว่าตัวเองเลวถ้ายังไม่ยอมรับว่าตัวเองไม่บกพร่องถ้าเรามองว่าเราดีตลอดเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยถ้าเรามองว่าเราสมบูรณ์เราจะไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้นนี่แหละครับพี่น้องเข้าใจไหมเวลาคบกับเพื่อนใครที่ยอเราอย่างเดียวอย่าคบมันเยอะมึงนี่สุดยอดมึงนี่เก่งตันนี่สุดยอดไปน้องดันเราอย่างเดียวโกหกเลือกเบรกอย่างเดียวเลยอาจารย์คนอะไรจะไม่มีดีเลยพี่น้องเจอแบบด่าอย่างเดียวเดี๋ยวเปี้ยงเปี้ยงบางทีด่าจนหมดกำลังใจชีวิตเลยเพื่อนเราแล้วยังไงอาจารย์อัลฮัมดุลิลละห์ไอ้ส่วนที่ดีเราช่วยเหลือได้แต่อย่ายอกันซึ่งนะแม่ท่านนี่ดูวะเราะท่านนี่วะเราะจริงๆไม่เกิดมาไม่เคยเห็นใครวะเราะเหมือนท่านพี่น้องเราก็รู้ว่ามันหลอกเราก็รู้ว่ามันยอแต่ชอบทุกคนจริงพี่น้องบางทีเราชอบแล้วมันจะเหลิงทันทีบอกวันนี้ทำยังไงอะครับเพื่อนนะครับพี่น้องวันนี้นาซีฮัตเราต้องถ้าเพื่อนอะไรบกพร่องนาซีฮัตกันตักเตือนกันและสำคัญที่สุดตัวเราเตือนตัวเราเองไม่มีใครรู้จักเราดีเท่ากับตัวเราส่องกระจกรู้เลยพี่น้องคนในเงานิสัยยังไงไอคนนี้เป็นยังไงเรารู้ตัวเราเพื่อนในเฟซไม่รู้เพื่อนข้างนอกบางทีไม่รู้เรายอมรับว่าเราไม่ดีกอดอัฟละฮ์มันตะซักกะอัลลอฮ์บอกแน่นอนคนที่ขัดเกลาตัวเองได้รับชัยชนะแล้วขัดเกลาตัวเองได้รับชัยชนะการขัดเกลาเกิดขึ้นเพราะ
อยอมรับว่าสิ่งที่เราทำมีผิดพลาดวันนี้เราขัดเกลาพี่น้องหนึ่งในอัคลากที่ต้องพยายามอินชาอัลลอฮ์เรื่องการให้อภัยพี่น้องดูนะว่ารอมฎอนเนี่ยคู่กับการให้อภัยนะเวลาเราสอนเวลาเรานาซียะห์เวลาเราคุยเวลาเราก็เวลาบอกเพื่อนบอกดุอาเวลาเราขอในไลลาตุลกอดรนะครับพี่น้องอินนะกะอัฟูนอัลลอฮุมะโอ้อัลลอฮ์พระองค์คือผู้ทรงอภัยพระองค์รักการให้อภัยขอพระองค์ได้โปรดอภัยให้แก่ข้าด้วยเราขอเนี่ยพี่น้องจริงๆนะพี่น้องดุอาชีวิตเราขอกับอัลลอฮ์เยอะมากขอเยอะมากจริงๆเนี่ยสองอย่างเองพี่น้องถ้าได้จากอัลลอฮ์สองอย่างเนี่ยสำเร็จแน่นอนอาคิเราะห์หนึ่งการอภัยสองความเมตตาขอพระองค์อภัยให้ข้าพเจ้าขอพระองค์เมตตาข้าพเจ้าพี่น้องอัลลอฮ์อภัยให้อัลลอฮ์เมตตาทั้งหมดอัลฮัมดุลิลละห์นั่นคือความสำเร็จในอาคิเราะห์เราบอกเดือนรอมฎอนนะเป็นเดือนแห่งการให้อภัยวันนี้เวลาเราบอกกันไม่ใช่แค่อัลลอฮ์อภัยบ่าวนะครับพี่น้องมันเป็นการสอนด้วยว่าบ่าวต้องอภัยซึ่งกันและกันเช่นกันวันอีดเราขอมาอัฟกันใช่หรือไม่วันอีดเราเข้าไปสลามเราบอกเพื่อนเราบอกญาติบอกขอมาอัฟนะร้องไห้เลยร้องไห้กอดจูบซ้ายจูบขวาร้องไห้พี่น้องยังบวช6ไม่จบเลยมันนินทาแล้วยังบวช6ไม่ผ่านเลยยังบวช6ได้3 วันมันเป็นฟิตนะห์แล้วเลยบอกว่าเดือนรอมฎอนพี่น้องที่รักเราฝึกการให้อภัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักครับเสน่ห์หนึ่งและแบบอย่างหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีให้อภัยคนมากๆนิสัยหนึ่งของนบีเราพี่น้องซึ่งเป็นสิ่งที่เรียนแบบยากมากๆคนยิ่งเลวกับท่านยิ่งดีกับเขาคนยิ่งรุนแรงกับท่านจะยิ่งอ่อนโยนกับเขาเหมือนขนมปังเลยพี่น้องนิสัยนบีนะพี่น้องถ้าพูดง่ายๆเหมือนแป้งทำโรตีอะมาแรกๆมันแข็งนะจนานะยิ่งนวดยิ่งยำยิ่งนวดยิ่งยำเนี่ยยิ่งนิ่มพี่น้องยิ่งนวดยิ่งนิ่มยิ่งนวดยิ่งนิ่มสุดท้ายกลายเป็นความอร่อยกลายเป็นความสวยงามนิสัยนบีตรงนี้พี่น้องทำไมขนาดนี้ได้อัลฮัมดุลิลละห์ด้วยอัคลากมารยาทท่านและเป็นการสอนอุมมะห์ท่านจงยึดหลักนี้เอาไว้คำพูดแรกพี่น้องครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดแก่บรรดาคนที่ทำร้ายท่านในวันที่นบีเอาคนพวกนี้มายืนต่อหน้าท่านสิ่งที่นบีบอกอิซฮะบูวะอันตุมุนตุลกะท่านทั้งหลายจงไปนะวันนี้พวกท่านทั้งหมดอิสระแล้วไม่มีการแก้แค้นใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเอาคืนใดๆทั้งสิ้นพี่น้องการให้อภัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นจุดจนให้มีคนเข้ารับอิสลามวันนี้เราฝึกพี่น้องครับจะฝึกยังไงได้อย่างเดียวพี่น้องสิ่งที่จะทำให้เราอภัยคนนั้นกออิดะห์หรือหลักการหลักเกณฑ์ชัดเจนว่าทำยังไงอัลลอฮ์จะทำกับเราอย่างนั้นอัลลาตุฮิบบูนอัยยักฟิรุลลอฮุละกุมพวกท่านไม่ชอบหรือในการที่พระองค์จะอภัยให้ท่านอัสบับนุซูลอายะนี้เกิดยังไงพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับเหตุการณ์เนี่ยอิฟกุมมุบินการกล่าวเท็จอย่างรุนแรงมากด่าประนามท่านอิชาว่าทำซินะพี่น้องดูคนดีๆโดนด่ามาไม่ใช่แค่สมัยเรานะนานมาแล้วบอกทำซินะท่านนบีเป็นคนนะครับถ้าอันไหนอัลลอฮ์ไม่บอกท่านนบีไม่รู้โดยเด็ดขาดกังวลไหมกังวลถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า
ชาบุติคือมันตะคิดลำวุ่นวายอะพี่น้องจนท่านนบีเนี่ยให้ท่านอิชักกลับบ้านก่อนแต่ท่านนบีไม่ลืมนะพี่น้องถามปรึกษากับซอฮาบะห์ท่านนี่นบีสอนว่าหลักอิสลามต้องมีเพื่อนคู่คิดในการปรึกษาหารือเช่นกันมุสลิมที่ดีมุมินที่ดีต้องมีญะมาอะห์ต้องมีเพื่อนนะครับแล้วเพื่อนที่ดีที่สุดเพื่อนที่มีสีเนื้อเหมือนเราถ้าเพื่อนมีเนื้อสีน้ำเงินคบกันมันไม่ได้เท่าไหร่คบได้ผิวเผินแต่อย่าไปจริงจังเยอะเข้าใจเพื่อนผิวสีน้ำเงินนะดูเลยพี่น้องเวลามันเชียร์เรามันยกแบบนี้ให้สีน้ำเงินนะเพื่อนในโลกสีน้ำเงินเนี่ยอย่าไปจริงจังกับมันเยอะนะคุยได้พี่น้องคบได้แต่ไม่เหมือนเพื่อนที่กอดคอกันได้ไม่เหมือนเพื่อนที่นั่งคุยกันอย่างนี้ได้นบีปรึกษากับซอฮาบะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่น้องมาชาอัลลอฮ์อันนี้ดูนะครับความฉลาดของซอฮาบะห์ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ครั้งหนึ่งท่านละหมาดเนี่ยรองเท้ามีนาจิสติดอยู่เนี่ยอัลลอฮ์อยากให้จิบรีลมาบอกท่านเลยถอดออกแล้ววันนี้เนี่ยถ้าท่านหญิงไอชาเป็นคนไม่ดีนะอัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้มีชีวิตอยู่กับท่านถึงขนาดนี้หรอกพี่น้องพูดให้กับท่านนบีได้ฟังถ้าเราดูนบีฟังเนี่ยนบียอมรับนะครับจนสุดท้ายเรื่องราวอัลลอฮ์ลงอายะห์กุรอานประกาศความบริสุทธิ์ท่านหญิงไอชาแต่ตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะท่านอบูบักรโกรธมากจนประกาศตัดขาดการช่วยเหลือกับคนที่กล่าวท่านหญิงไอชาซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นมุสลิมด้วยอายะห์กุรอานลงเลยพี่น้องฟัลยะฟูวัลยัสฟะฮูดังนั้นเจ้าจงทั้งหลายจงให้อภัยและจงสัมผัสมือนี่อัคลักอิสลามอภัยและจับมือเขาเจ้าไม่ชอบหรือที่อัลลอฮ์จะยกโทษให้กับพวกเจ้าด้วยแสดงว่าเราอภัยให้คนมากเท่าใดอัลลอฮ์จะอภัยให้กับเรามากเท่านั้นเข้ามาได้นะครับเรานะอัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องจะเข้าได้ยังนั่งได้อยู่นะอ๋อฉันตกใจแน่เลยนะแม่ว่าเลี้ยงบุฟเฟ่หรือเปล่านะแล้วบอกว่าปฏิบัติคนดีมากเท่าไรอัลลอฮ์จะปฏิบัติกับเราดีเท่านั้นยกโทษให้กับบ่าวมากเท่าใดอัลลอฮ์ยกโทษให้กับเรามากเท่านั้นสิ่งนี้พี่น้องเราฝึกในรอมฎอนเราฝึกในการอิสลามในการเปลี่ยนแปลงในการปรับปรุงอัคลากฝึกการให้อภัยคนมากๆซอบัตใจเย็นมากๆแล้วอินชาอัลลอฮ์นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่งดงามและเดือนรอมฎอนพี่น้องครับอัลลอฮ์ประทานอัลฟุรกานลงมาอัลลอฮ์ลงอัลกุรอานลงมาเนี่ยเวลาเราอ่านในซูเราะห์หนึ่งอินนะอัตขอโทษครับพี่น้องดูอันซะเราฟีไลลาตุลกอดรอัลลอฮ์ลงอัลกุรอานเนี่ยในคืนไลลาตุลกอดรอันนี้เขาเรียกว่าลงแบบ30 จุซเลยคืนเดียวเลยนะครับพี่น้องแต่ลงมาแค่ฟ้าดุนยาแค่นั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยลงแบบมุนัจจัมลงมาเรื่อยๆ23 ปีท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเป็นอุมมะของท่านนบีเรามีอัลกุรอานที่ยิ่งใหญ่อัลกุรอานจึงไม่เหมือนเตารอตไม่เหมือนอินจีลไม่เหมือนซะบูรไม่เหมือนซุฮุฟคัมภีร์อื่นๆอัลลอฮ์ลงก็ให้แก่นบีเลยแต่กุรอานอัลลอฮ์ลงยังมาพักที่ดุนยาชั้นฟ้าดุนยาแล้วค่อยๆลงให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องค่อยๆลงเนี่ยมันเป็นการให้เราเห็นความสำคัญของกุรอานว่ากุรอานเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าคัมภีร์ใดๆอีกนะแล้วกุรอานอัลลอฮ์ลงเพื่อหวังให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหน้าดุนยามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหน้าดุนยากุรอานอัลลอฮ์จึงบอกว่าติบยานันลิกุลลิชัยอินเป็นข้อชี้แจงของทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งหนึ่งที่ปัญหาสังคมเราไม่จบสิ่งหนึ่งที่ความวุ่นวายเกิดขึ้นในโลกเราไม่ได้ตามกุรอานแค่นั้นเองเราไม่ได้เดินตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เราไม่ได้ทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราเดินนำสู่ข้างหน้าแต่เวลาเราตัดสินหลักศาสนาเราเอากุรอานไว้ข้างหลังพี่น้องในยุคหนึ่งที่อิสลามรุ่งเรืองมากก่อนตุรกีจะล่มสลายตอนนั้นคนในยุคอดีตนะครับพี่น้องเวลาเขาเข้าไปในบ้านเขาในห้องเขาเวลาเขาอ่านกุรอานเสร็จเนี่ยนะครับไม่ใช่ซอฮาบะห์นะคนในยุคkhiลาฟะห์ยุคอัตโตมันก่อนที่จะล่มสลายลงเนี่ยนะพี่น้องเวลาเขาอ่านกุรอานเสร็จเขาตั้งกุรอานในห้องเชื่อไหมครับเวลาจะเดินออกเขาจะไม่หันหลังแล้วเดินออกไปอย่างนั้นเขาจะหันหน้าเข้าหากุรอานแล้วถอยหลังออกเรื่อยๆจนออกประตูห้องคนถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นชาวบ้านบอกว่าฉันไม่อยากจะหันหลังให้กับกุรอานเขาไม่ได้ว่าเคารพบูชากุรอานนะครับแต่เป็นการให้เกียรติคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเห็นได้ยังทำไมยุคนั้นอิสลามจึงรุ่งเรืองมากมายุคนี้ขอโทษนะครับนักเรียนศาสนาหลายโรงเรียนเวลามันสอบเสร็จแม่งมันโยนทิ้งไปหนังสือพิมพ์เลยพี่น้องไม่ใช่ไม่จริงนะครับหาไม่ยากตามโรงเรียนอิสลามศึกษาพี่น้องตัฟซีรเนี่ยมันโยนลงพื้นเลยกองอย่างกับขยะเวลาเราไปดูเนี่ยอัลลอฮ์ต่อให้พ่อมึงเรียนจบด็อกเตอร์ด้วยไม่ก็ไม่เจริญคนอย่างนี้คนในอดีตจะเดินหันหลังยังกลัวของเราโยนลงพื้นพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะจำคำผมเลยนะครับพี่น้องว่าเด็กนักเรียนคนไหนเรียนแบบนี้โยนกุรอานแบบนี้ได้โยนหะดีษนบีแบบนี้ได้ให้มาเรียนทั้งชาติทั้งชีวิตมันก็ไม่เจริญต่อให้มาเรียนได้เกรด4หมดมันก็ไม่เจริญเพราะไม่ให้เกียรติในคัมภีร์นี้เอาไม่เป็นไรอาจารย์เป็นมุกรอดเรียนไม่ใช่กุรอานไม่มันคิดไงพี่น้องบทมันจะเลี่ยงมันเลี่ยงหมดเลยนะบทมันเลี่ยงหมดเลยพี่น้องขอโทษนะครับถึงแม้จะไม่ใช่มุสฮับเป็นเล่มคนดีอะแค่มีกุรอานบรรทัดเดียวเขาก็โยนไม่ลงแล้วลงพื้นแต่วันนี้เราทำนี่คือการให้ราคาต่ำมากกับกุรอานรอมฎอนอัลลอฮ์ลงกุรอานพี่น้องชารุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนัสวะบัยนาตินมินัลฮุดาวัลฟุรกานชัดเจนในเรื่องของทางนำในเรื่องของการแบ่งแยกความจริงระหว่างความเท็จกุรอานมาพี่น้องเป็นคัมภีร์แห่งการเปลี่ยนแปลงศึกษากุรอานแล้วชีวิตต้องเปลี่ยนพี่น้องศึกษากับอ่านคนละประเด็นนะครับอ่านนี่ได้บุญจริงพี่น้อง1 ฮุรุฟ 10 ความดีแต่ถ้าศึกษาแล้วมีผลกับการใช้ชีวิตอัลฮัมดุลิลละห์อันนี้แหละพี่น้องสุดยอดซอฮาบะห์เปลี่ยนชีวิตได้ด้วยกับอัลกุรอานซอฮาบะห์เปลี่ยนตัวเองได้ด้วยกับคัมภีร์เล่มนี้พี่น้องดูว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรเราอายะห์กุรอานอายะห์หนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไปบอกกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์อัลลอฮุมมะยารับโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าอินนะกอมีแท้จริงกลุ่มชนของท่านนั้นอิตตะกอฮาดัลกุรอานเขายึดอัลกุรอานนี้มะฮจูรเขาทอดทิ้งมันซะแล้วคนทิ้งกุรอานอุลามะอธิบาย1พวกไม่อ่านกุรอานเลยไอ้นี่อาการหนักเลยไม่อ่านเลยพี่น้องบางทีเราก็มีเหมือนกันนะอารมณ์ขี้เกียจนะพี่น้องจริงวัยรุ่นไม่ต้องวัยรุ่นหรอกผู้ใหญ่ก็ขี้เกียจอ่านถ้าไม่ฝืนอารมณ์เนี่ยนะอ่านไม่ได้เลยแต่ถ้าฝืนอารมณ์ได้สังเกตไหมครับเวลาอ่านไปแล้ว
ใจนิ่งๆมันเพลินโดยไม่รู้ตัวนะกุรอานนี่แปลกมากถ้าไม่อ่านหยิบไม่ได้เลยแต่ถ้าหยิบมาอ่านแล้วต่อให้ไม่รู้ความหมายอ่านไปแล้วเนี่ยมันเหมือนติดลมบนนะมันจะไหลของมันไปเรื่อยๆบางคนบอกอาจารย์อ่านกุรอานยังไงให้เพราะจริงๆเนี่ยกุรอานพี่น้องไม่ต้องไปเรียนแบบเสียงอิหม่ามสุเดชก็ได้เรานี่เหมือนสุเราะห์เดียวฟาติฮะห์หลังจากนั้นไปหมดเลยพลังคนละเรื่องนะครับพี่น้องขอบางทีอ่านไปไออีกอาจารย์ไอเสียงมันบอกเฉพาะไม่ต้องเรียนแบบอิหม่ามซักอัลลอมีดีก็ได้นะเราเหมือนสุเราะห์แรกกับพี่น้องฟาติฮะห์เราจำได้เป๊ะพี่น้องหลังจากนั้นก็เป็นซะอัดบังเทาแหละครับมันเรามีดีช่วงแรกนะอัลฮัมดุลิลลาห์อันมันได้เราไม่ได้เรากูนี่พังอย่างเดียวพี่น้องไปไม่ได้เพราะอ่านยังไงเพราะคำว่าเพราะคืออะไรครับเพราะนี่ฟังแล้วสุดไม่ต้องไปดัดเสียงเหมือนคนหรอกครับเหมือนใครหรอกพี่น้องเสียงแต่ละคนมันมีเองแต่ใครที่อ่านเพราะอัลลอฮ์ก็แล้วมันมีส่วนนะพี่น้องซอฮาบะห์ทุกคนเนี่ยอ่านกุรอานไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดนะคนที่นบีชื่นชมเนี่ยมาชาอัลลอฮ์อย่างท่านอบูมูซาอัลอัชอารีท่านอบูมูซาอ่านกุรอานในละหมาดของท่านนบีเดินผ่านมาเนี่ยนะพี่น้องท่านนบีฟังนะครับจนพรุ่งนี้เช้าท่านนบีบอกว่าอบูมูซาเนี่ยได้มิสเขาเรียกมิสบ้างมันคลุยถ้าพูดง่ายๆเหล่าหนึ่งของท่านนบีดาวุดอะลัยฮิสสลามนบีดาวุดเสียงเพราะมากถ้านบีดาวุดมี10หลอดเนี่ยนะอบูมูซาได้มา1หลอดสมมุตินะพี่น้องท่านอบูมูซาบอกว่าถ้าฉันรู้ว่าท่านฟังเมื่อคืนเนี่ยนะฉันจะทำให้เพราะกว่านี้อีกมาชาอัลลอฮ์นี่อะไรเราอะพี่น้องอ่านยังไงให้เพราะแค่ถูกตัจวิตนะความเพราะเดี๋ยวมันมาเองไม่อาจารย์อ่านแล้วเขาก็ไม่คนอื่นนะฟังไม่เพราะหรอกครับแต่เราน่ะร้อยเองคนอื่นฟังน่ะเสียงไม่เพราะก็คือไม่เพราะแต่เราอะเวลาอ่านถูกๆกันนะอินชาอัลลอฮ์ความไหลกุรอานมันจะมาเองเลยบอกพี่น้องว่าอัลกุรอานผู้ที่ยึดกุรอานเป็นที่ทอดทิ้งนั่นคืออันดับแรกไม่อ่านเลยอุลามะถือว่านี่แหละคนทิ้งกุรอานอินชาอัลลอฮ์รอมฎอนนี้อ่านนะพี่น้องและสำคัญที่สุดอ่านกับเมียโครงการอ่านกับเมียคนละครึ่งกับเมียนะพี่น้องคนละครึ่งจริงๆนะยังไงอ่ะมีเมียมีลูกเวลาทำตอนไหนก็ได้พี่น้องเอาหลังตะเราะเวห์ก็ได้หรือช่วงแล้วแต่ครอบครัวไม่เหมือนกันสุเราะห์เดียวพี่น้องอ่านพี่น้องพ่อแม่ลูกอ่านคนละนิดคนละหน่อยอัลฮัมดุลิลละห์บารอกัตเกิดในบ้านและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามัจตะมะอะกอมฟีบัยตินมินบุยูติลลาห์ไม่มีกลุ่มชนใดที่รวมกันในบ้านของอัลลอฮ์นบีน้องนั่นคือมัสยิดยะตะดารอซูนยัตลูนกิตาบัลลอฮ์วะยะตะดารอซูนะฮุบัยนะฮุมพวกเขารวมตัวกันอ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์และก็ศึกษาซึ่งกันและกันพี่น้องบัยตุลลอฮ์เนี่ยนั่นคือมัสยิดอุลามะบอกว่าในหะดีษนี้ถึงแม้จะบอกว่ามัสยิดแต่ไม่ได้จำกัดเฉพาะในมัสยิดอย่างเดียวรวมกันที่บ้านรวมกันในไหนในครัวอ่านในตรงไหนมีรวมกุรอานนะซะลัตอะลัยฮิมุสซะกีนะห์ความสงบลงมาเลยทำไมผัวเมียทะเลาะกันบ่อยพี่น้องเคยเครียดไหมเคยคิดไหมว่าทำไมว่าเจอกันแป๊บเดียวเดี๋ยวหึ่มใส่กันแล้วเดี๋ยวดูหน้าดูไม่มีความสุขพี่น้องลองสิครับรวมสามีภรรยาในบ้านเล็กนิดเดียวไม่มีแอร์เลยมีเสียงกุรอานสามีภรรยาเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ความสงบจนจะตายไม่ต้องไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลยมีเสียงกุรอานในบ้านสามีภรรยาลูกอ่านกุรอานอัลลอฮ์ให้ความสงบสกีนะห์เนี่ยอัลลอฮ์จะลงในสถานที่ที่บารักัตมีรวมตัวสิ่งที่ดีงามสถานที่ใดมีความชั่วสกีนะห์ไม่ลงวันนี้กุรอานพี่น้องอินชาอัลลอฮ์พยายามในสมัยซอฮาบะห์นะครับพี่น้องมีซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุซัยบินฮุดัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุอุซัยเนี่ยเดิมที
ทีเดียวยังไม่เข้ารับอิสลามและไม่ใช่ไม่เข้าธรรมดานะครับเกลียดอิสลามด้วยอุซัยเกลียดอิสลามมากจนถึงขนาดจะไปฆ่ากับมุสอับบินอุมัยเลยจนวันหนึ่งรับอิสลามไปน้องดูนะคนเวลามันสุดโต่งอะไรเร็วๆมาเนี่ยแล้วเวลามันกลับมาทำดีเนี่ยบางทีมันพลิกจนเราคิดไม่ถึงว่ามันขึ้นขนาดนี้นะท่านอุซัยบินฮุดัยหลังจากรับอิสลามสิ่งหนึ่งที่ท่านอุซัยรักมากคือกุรอานท่านจะนั่งอ่านอยู่ที่บ้านอ่านในลานบ้านและมีอยู่คืนหนึ่งพี่น้องอุซัยเอาลูกชายตัวเล็กนะพี่น้องนอนอยู่บนเคร่ถ้าพูดภาษาบ้านเราง่ายๆตั้งบนเคร่ในคืนนั้นท่านอุซัยก็อ่านอัลกุรอานอ่านไปเรื่อยๆอยู่คนเดียวเนี่ยนะพี่น้องสักพักท่านอุซัยบอกว่าเราเห็นเนี่ยเหมือนกับก้อนเมฆมารวมกันอย่างเงี้ยแล้วมันลงมาเรื่อยๆสุดท้ายม้าที่อยู่ข้างๆนี่โดดลอยเลยพี่น้องตกใจอ่ะม้าตื่นอ่ะลูกอยู่ใกล้ๆท่านอุซัยกลัวว่าม้าจะทำอันตรายลูกหยุดอ่านไปแล้วหยุดอ่านม้าสงบนะม้าสงบสักพักอ่านอีกพี่น้องม้ากระโดดอีกแล้วจนท่านอุซัยเห็นว่าไม่ได้แล้วกลัวว่าซักริยาลูกชายจะได้รับอันตรายเลิกอ่านเข้าบ้านเลยพรุ่งนี้ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพี่น้องถ้าอุซัยยังอ่านต่อไปเรื่อยๆจนเช้าเนี่ยนะผู้คนจะมาเนี่ยจะมองเห็นเลยในสิ่งที่อยู่บนนั้นนั่นคือเมื่อท่านอ่านอุซัยเอ๋ยบรรดามาลาอิกะฮ์ลงมาฟังการอ่านของท่านมาฟังการอ่านของอุซัยบินฮุดัยเป็นคนที่เสียงเพราะเช่นกันแล้วอ่านอัลกุรอานบารักัตความสงบรอมัดลงมาตรงนั้นทันทีพี่น้องความสงบลงม้าตื่นแปลกไหมครับความสงบลงทำไมท่านอุซัยไม่ตื่นมันมาพี่น้องไม่แปลกพี่น้องดูอย่างพวกเราพวกท่านละหมาดกันอยู่อัลฮัมดุลิลละห์อยู่ในคันลองอิสลามนะนั่งฟังบรรยายนิ่งเลยวัยรุ่นผ่านมาเฮ้ยมันทำอะไรกันวะไม่ต้องเยอะพี่น้องเอาง่ายๆนะเปิดคลิปใน YouTube 1 ชั่วโมง 50 นาทีวัยรุ่นบอกฟังอะไรอะบังบอกฟังบรรยาย1 ชั่วโมง 1.5047 วินาทีเกือบ2 ชั่วโมงเชื่อไหมครับวัยรุ่นทุกคนถ้ายังแบบสายจิ๊ดจ้าหน่อยนะเห็นปั๊บโอ้โหหมดเลยโอ้โหเอามึงฟังให้จบ2 ชั่วโมงพี่น้องมันดูซีรีส์เกาหลีไม่ใช่2 ชั่วโมง2 วันไม่ไปไหนเลยสงบมากแต่บางอย่างเวลาเรานั่งฟัง2 ชั่วโมงแป๊บเดียวจบแล้วสงบความสกีนาเรามีแต่กับบางคนความสกีนาของเราไม่ใช่สกีนาของเขาสงบของเราไม่ใช่สงบของเขาไม่แปลกพี่น้องสงบของเขาก็ไม่ใช่สงบของท่านเขาอยู่ในบางที่ที่เขาสงบแต่ท่านไปอาจจะเหงื่อแตกก็ได้ท่านอยู่ในที่ที่ท่านสงบแต่เวลาวัยรุ่นมาอาจจะเหงื่อแตกก็ได้ฉะนั้นไม่แปลกที่มาตื่นแต่สำคัญที่สุดพี่น้องบอกอัลฮัมดุลิลละห์กุรอานรอมฎอนนี่เราเปลี่ยนนะครับในการอ่านจัดเวลาในการอ่านพี่น้องอิหม่ามชาฟิอีเราไม่ต้องพูดถึงแล้วพี่น้องคนนั้นเนี่ยท่านเนี่ยอ่านกุรอาน30 ยุทธเหมือนเราจำฟาติฮะห์เลยเหมือนเราจำฟาติฮะห์เลยอ่านคล่องมากโอ้ทำไมอ่านคล่องขนาดนั้นล่ะครับอาจารย์ไม่ใช่คล่องแต่เกิดไปเนาะฝึกและก็เรียนแล้วคล่องแล้วฮาฟิซอัลลอฮ์ให้นะพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ซอฮาบะห์บางคนพี่น้องยืนละหมาดและอ่านกุรอานได้จนจบเป็นเล่มจบเป็นยุดจบมุสฮับไม่ต้องตกใจพี่น้องอัลลอฮ์อาจารย์ซอฮาบะห์ยืนอ่านจนจบเขาตามเลยแปลกมากพี่น้องยืนละหมาดตะเราะเวห์ในสมัยท่านอุมัร อิบนุ ค็อฏฏอบท
เก่งกว่าซอฮาบะห์นะครับเขายืน7-8 ชั่วโมงซอฮาบะห์ต้องดามไปนั่นเลยนะพี่น้องซอฮาบะห์บางคนต้องเอาไม้ค้ำอย่างนี้เลยนะไม่ไหวพี่น้อง7-8 ชั่วโมงซอฮาบะห์ยืนละหมาดเราโอ้โหทำไม่ได้เราจานคนเนี่ยเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ขอโทษนะครับขายต้มยำมาเลเซียยืนตั้งแต่เย็นจนถึงเกือบซุบฮียืนได้ยืนได้พี่น้องเราผัดข้าวพี่น้องถ้าขายข้าวยิ่งลูกค้าเยอะยืนได้เลยลืมเหนื่อยลืมอะไรทั้งนั้นคิดอย่างเดียวมาชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเงินเดี๋ยวกำไรเดี๋ยวเงินเดี๋ยวกำไรเรายืนตั้งแต่เย็นซอฮาบะห์ยังลืมหลังอิชาของเรายืนตั้งแต่เย็นจนเกือบซุบฮียืนยาวเลยพี่น้องยืนได้ไม่ต้องเยอะนี่โควิดถ้าไม่โควิดนะครับพี่น้องถามพี่น้องเราทำงานมาเลเซียเป็นยังไงบ้างถามพี่น้องเราแล้วถ้าอยู่นี่นะไปถามคนอาหรับนะพี่น้องแต่ถามประชากรว่าโลกอาหรับเวลาเดินบวชขายของยังไงบ้างบอกบังเหนื่อยบ้างไหมยืนขายของทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยบ้างไหม8 ชั่วโมงบางทีเรารู้สึกไม่พอเลยพี่น้องทำไมเรายืนได้เพราะเราเห็นผลลัพธ์เราเห็นเงินไงพี่น้องทำไมซอฮาบะห์อ่านกุรอานได้อย่างนั้นเพราะเขาเห็นผลลัพธ์เหมือนกันซอฮาบะห์มองอาคิเราะห์แต่เรามองแค่ดุนยาดังนั้นเราอ่านกุรอานนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์และอีกประเภทที่ถือว่ายึดกุรอานเป็นที่ทอดทิ้งนั่นคืออ่านกุรอานแต่ไม่ปฏิบัติตามพี่น้องไม่อ่านก็โดนอ่านแล้วไม่ตามก็โดนเช่นกันเมื่อคืนเราบยานที่3 กองพี่น้องเลยบอกพี่น้องว่าวันนี้รอมฎอนอินชาอัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงอิสลามด้วยกับการปฏิบัติตามกุรอานด้วยกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้และมันจะเปลี่ยนเราตลอดกาลพี่น้องที่รักเดือนรอมฎอนนี้นะครับจึงอย่าลืมขอดุอาให้เราได้ปฏิบัติรอมฎอนอิบาดัตอย่างสมบูรณ์และให้ได้เปลี่ยนแปลงอัคลากและนิสัยเราด้วยขี้โมโหต้องลดลงนะใครใจร้อนต้องเย็นลงให้ได้ใครมีความชอบนินทาขี้อิจฉารอมฎอนนี้ขัดเกลาหัวใจให้ได้และท้ายสุดพี่น้องที่รักที่มีเกียรติอินชาอัลลอฮ์อย่าลืมนึกถึงคนจนมากๆในรอมฎอนนะครับนึกถึงคนจนมากๆในรอมฎอนท่านช่วยอะไรเขาได้ช่วยแต่ครับพี่น้องท่านทำดีอะไรทำได้ท่านนบีเราเนี่ยอัจวาดุนนัสเป็นคนที่ใจดีที่สุดเป็นคนใจดีมากๆและนบีจะยิ่งใจดีถ้าถึงรอมฎอนวันนี้จะยิ่งใจดีถ้าถึงรอมฎอนพี่น้องวันนี้เราถึงรอมฎอนอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับสิ่งหนึ่งก่อนจะเข้ารอมฎอนไม่ต้องรอนะคนรวยๆจะรอทำบุญตอนจ่ายซะกาตอย่างเดียวจะเข้ารอมฎอนเนี่ยคนจนแถวบ้านแม่ไม้เด็กกำพร้าคนยากจนแถวบ้านพี่น้องอันไหนเราช่วยเหลือเขาได้ก่อนเราช่วยเขาเลยสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าดึงใจคนได้กับคนอ่อนแอนะครับพี่น้องเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งนี้ช่วยยาใจเขาได้ช่วยเหลือในรอมฎอนแล้วดูแลซึ่งกันและกันอินชาอัลลอฮ์หวังว่านะครับพี่น้องว่ารอมฎอนจะเป็นเดือนในการเปลี่ยนแปลงที่ดีงามมากๆรอมฎอนจะเป็นเดือนในการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามและสำคัญที่สุดพี่น้องขอดุอาให้เราได้พบกับวันอีดทุกท่านอินชาอัลลอฮ์วันอีดนะครับพี่น้องสิ่งหนึ่งที่อย่าลืมว่าวันอีดคือวันยิ่งใหญ่ของอุมมะฮ์อิสลามวันอีดคือวันยิ่งใหญ่ของประชาชาติท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าอินนัลลอฮะแท้จริงอัลลอฮ์นั้นได้เปลี่ยนวันรื่นเริง2 วันญาฮิลิยะห์ด้วยกับ2 วันที่ดีกว่านั้นยามอัลอัฎฮาวะยามอัลฟิตรนั่นคืออีดอัฎฮาและอีดฟิตรีวันนี้ลูกหลานมุสลิมจะไม่หยุดปีใหม่จะไม่หยุดสงกรานต์จะไม่หยุดเขาเรียกเทศกาลของคนอื่นทั้งหมดตราบใดถ้าวันนี้เราทำของเราไม่ใหญ่พอพี่น้องอินชาอัลลอฮ์พี่น้องครับถ้าวันนั้นเราถึงมีอายุถึงวันอีดพี่น้องละหมาดอีดแล้ว
ผมเตือนอย่างและนาซีฮัตอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าท่านรู้จักลูกกำพร้าถ้าท่านรู้จักเด็กกำพร้าตรงนั้นถ้าท่านกอดลูกชายลูกสาวท่านอย่าลืมกอดพวกเขาด้วยอย่าลืมหาพวกเขาด้วยเด็กบางคนน่าสงสารนะครับพี่น้องเมื่อวันอีดจบชีวิตเขาไม่รู้ไปไหนเลยหลังจากสลามละหมาดจบเขาไม่มีพ่อเขาไม่มีแม่วันนี้เรามีทุกอย่างพี่น้องอุมมะฮ์อิสลามจะไม่ทอดทิ้งกันถ้าท่านกอดเด็กกำพร้าคนนี้ไม่ได้ท่านอย่ากอดลูกท่านให้เขาเห็นถ้าท่านโอบกอดเด็กกำพร้าคนนี้ไม่ได้ท่านอย่าโอบกอดลูกท่านต่อหน้าลูกหน้าเด็กกำพร้าคนนี้เด็กทุกคนคิดถึงพ่อครับพี่น้องโดยเฉพาะวันอีดเราโตแล้วเนี่ยมะปะเราเสียไปแล้วเนี่ยผู้ใหญ่บางคนยังคิดถึงพ่อแม่อยู่เลยพี่น้องในวันอีดอยากจะไปขอมาอัพอยากจะไปขอโทษอยากจะสลามพ่ออยากจะเข้าหาแม่เราโตเนี่ยเรายังคิดถึงท่านแล้วเด็กเล็กๆหัวใจอ่อนแอกว่าเด็กโตมากๆวันนั้นวันอีดนะครับพี่น้องให้เราใช้ชีวิตและเป็นบอกให้รู้ว่าอุมมะฮ์อิสลามทั้งหมดคือพี่น้องกันจริงๆช่วยเหลือกันดูแลกันและอย่าลืมนะครับขอดุอาให้โควิดหมดเร็วๆนะอินชาอัลลอฮ์นะให้หมดเร็วๆเลยเพื่อเราจะได้จัดวันอีดอย่างยิ่งใหญ่นะคนภูเก็ตมุสลิมมีตังนะครับไม่ใช่จนนะอาจจะจนบ้างช่วงนี้ก็ไม่แปลกไม่ใช่แค่ภูเก็ตนะทั่วโลกเลยเราก็จัดแบบจนๆให้ยิ่งใหญ่แบบจนๆและเชื่อนะพี่น้องจัดยิ่งใหญ่ในหมู่บ้านให้เด็กมันรู้สึกว่านี่คืออีดของเราท่านอบูบักร อัสซิดดีกนะพี่น้องเห็นบางทีเด็กๆมาเหมือนกับตีตุ๊กนาชีดอะไรของเขาเนี่ยนะท่านอบูบักรโกรธนบีบอกปล่อยนางอบูบักรนะปล่อยนางอินนัลลิคุลลิกอมินอีดแท้จริงทุกๆประชาชาติมีวันเดินอยู่ว่าฮาดาอีดุนะเอากรรมการละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนี่คืออีดของเราวันอีดอย่าเงียบวันอีดอย่าเฉยจงทำให้มันยิ่งใหญ่ให้ได้มัสตะตอตุมสุดความสามารถที่พวกเราทำได้สุดความสามารถนะครับเราร่วมแรงร่วมใจทำนะพี่น้องอินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งนะอีดเราต้องปิดถนนเฟสติวัลอินชาอัลลอฮ์พี่น้องละหมาดเสร็จจัดเลยพี่น้องยิ่งใหญ่อาจารย์แล้วใครจะมาพี่น้องใครจะมาไม่มาพี่น้องต้องดูนะเวลาเขาจัดงานแสดงดาราสงกรานต์มาอะไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่ได้เชิญเราทีแต่เราไปจริงไหมฮะมีบัตรเชิญมาถึงบ้านไหมครับขอเชิญร่วมงานสงกรานต์ไม่มีเลยมุสลิมแถวหน้าเลยไม่ใช่แถวหน้าอย่างเดียวเราเปิดร้านให้อีกเราออกร้านให้ด้วยเราไปเลยพี่น้องเพราะอะไรมั่นใจว่าดีเชื่อเถอะครับวันหนึ่งก็มุสลิมจัดยิ่งใหญ่นะเดี๋ยวพี่น้องต่างศาสนาก็มาเที่ยวงานแล้วเวลาพี่น้องมาเที่ยวงานเนี่ยมาชาอัลลอฮ์เขาจะเห็นแตกต่างเลยงานรื่นเริงของมุสลิมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีเหล้าก็มันได้นะของเขาถ้าไม่มีเหล้ามันไม่ได้ของเราไม่มีเหล้าก็มันได้แกงแพะแท้ๆแต่มันได้ทำไมอะครับบอกนี่ไงแล้วอิสลามถ้าจัดไม่ยิ่งใหญ่แล้วเมื่อไรคนต่างศาสนาจะเห็นความยิ่งใหญ่ของอิสลามไม่ใช่จะโชว์ออฟพี่น้องเราต้องทำนะอันนี้เข้ามาภูเก็ตนึกว่ามา3 จังหวัดภาคใต้ก็นะเจอป้ายอีดมุบารอกหน้าจัสโก้เลยนะน้องแมนทำโปสเตอร์ไว้เลยบอกอัลฮัมดุลิลละห์เตรียมตัวเลยพี่น้องบอกจัดดูนะไหนไม่ทำได้พี่น้องนายกอบตนะแล้วบอกและที่อบตที่อื่นถ้าไม่ใช่3 จังหวัดที่ไหนทำได้มาครับพังงาไหมอีดมุบารอกขึ้นลาบอกทำไม่ได้บอกอัลฮัมดุลิลละห์อำนาจที่อัลลอฮ์ให้ถ้าใช้ในทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็รักแต่ถ้าใช้ไม่ใช่ทางของอัลลอฮ์มีไปก็เท่านั้นพี่น้องที่รักนะผมพออยู่ตรงนี้นะคนใหญ่ๆโตๆที่เป็นมุสลิมนะอัลลอฮ์เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเยอะนะครับบางทีไปบายานกรุงเทพมานั่งกับเราบางคนอยู่สนตอะไรเงี้ยคือดูทรงไอ้บังนะไม่เหมือนเลย
บอกอัลฮัมดุลิลละห์จะดูบอกดูอัลฮัมดุลิลละห์บอกบางแล้วมีอีกนะเป็นใหญ่ๆตัวมุสลิมเยอะบอกอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้องมุสลิมเราขึ้นแน่นอนขึ้นไม่ใช่จะไปข่มใครนะครับแค่ขึ้นและปฏิบัติหลักศาสนาให้ถูกต้องสวยงามอิสลามไม่ใช่ส้มบางมดไม่ต้องเร่ขายคนก็จะซื้อของดีไม่ต้องโฆษณาพี่น้อง BMW ไม่เคยโฆษณาเลยแต่ยอดขายขึ้นต้นเป็นล้านพี่น้องเบนซ์รุ่นใหม่ออกไม่เคยโฆษณานะของดีไม่ต้องโฆษณาเยอะถ้าเขารู้ว่าอร่อยอยู่ในซอยก็ไปหาแต่ถ้าของไม่ดีเปิดหน้าบ้านยังไม่เข้าเลยครับพี่น้องของดีจริงนะพี่น้องไม่ต้องกลัวพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ฉะนั้นอิสลามมีดีอยู่แล้วเหลือพวกเราเอามาใช้กันนั่นเองมัสตัตอตุสุดความสามารถแจกทองเลยมั้ยปีนี้อินชาอัลลอฮ์นะให้หมดโควิดพี่น้องสมมติจะมาจัดนูรูดาป่าตองเนี่ยลงขันนะพี่น้องทองตอนนี้บาทเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะเกือบ30,000นั่งอีกปีนี้เนี่ยเรามีฮาดียะทองคำให้2 บาทอัลลอฮ์ไอ้บวชไม่บวชมาหมดเลยมาหมดเลยไอ้ที่ไม่เคยเห็นหน้ามาหมดเลยอีกแจกทองอะพี่น้องเอาละบางทีบอกอาจารย์มันก็หนักเหมือนกันไม่ต้องทองก็ได้จักรยานคันดิงวุ่นวายแล้วเยอะแยะมากมายพี่น้องขอดุอาให้พี่น้องรวยๆเยอะๆให้พี่น้องมีความสามารถเยอะๆแล้วใช้ในทางของอัลลอฮ์ลองเนียดสิครับพี่น้องถ้าฉันมีทรัพย์เยอะๆแต่อย่าไปอยากไอ้เนี่ยงั้นเดี๋ยวอัลลอฮ์สอบมันไม่ผ่านจริงยังไงขอนะว่าขออัลลอฮ์ให้ฉันได้ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์ให้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้อินชาอัลลอฮ์ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งฟีซาบิลิลละห์อัลลอฮ์ยิ่งคืนท่านแล้ววันนี้ใครทำกับเด็กพวกนี้พี่น้องทำกับชาวบ้านแต่ผู้ใหญ่ก็อย่าน้อยใจนะครับเราแจกหม้อเช่นกันแจกของให้ผู้ใหญ่ด้วยพี่น้องบรรยากาศอิสลามมันจะสวยงามมุสลิมไม่ใช่น้อยนะครับภูเก็ตนะมุสลิมไม่น้อยนะเยอะนะครับแต่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันและอินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งอีกเราจะยิ่งใหญ่แน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะครับเมื่อยิ่งใหญ่เนี่ยใครเห็นเขาก็อยากมางานเวลาเข้ามางานชัดเจนพี่น้องความแตกต่างระหว่างงานของคนรู้จักอัลลอฮ์กับไม่รู้จักอัลลอฮ์เดี๋ยวมันมีแน่นอนนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ฝากพี่น้องเอาไว้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์มีอะไรจะซักถามอะไรไหมครับได้อยู่นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับมีไหมครับสึกว่าตอนนี้ชาลบยังไงก็ขอดุอาให้พี่น้องแต่ภูเก็ตตอนนี้ก็เริ่มเห็นฝรั่งแล้วนะครับนะเห็นฝรั่งแล้วนะครับเห็นฝรั่งแล้วบางคนก็ชอบบางคนก็เครียดนะแต่ส่วนใหญ่จะชอบหมดนะทำไปแล้วจริงๆอัลลอฮ์สอบนิดเดียวมาครบปีพอดีทั้งหมดเลยนะตั้งแต่รอมฎอนปีที่แล้วหนักๆเลยจนปุ๊บรอมฎอนปีหนึ่งพอดีเราอยู่กับโควิดเนี่ยจริงๆเนี่ยนะอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์สอนหลายอย่างเลยนะอัลลอฮ์สอนมากเลยถ้าวันหนึ่งโควิดหมดท่านจะคิดถึงโควิดเชื่อผมนะบางทีเราเครียดเหมือนกันนะงานไปไม่ได้แต่บางอย่างลองคิดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ท่านจะคิดถึงบางอย่างเวลามันหมดไปแล้วลองดูนะครับบางคนไม่ต้องดูสึนามินะเกิดแป๊บเดียวฟื้นได้ระยะเวลาไม่น่าจะถึงปีแป๊บเดียวขึ้นได้เร็วมากสึนามิมาขึ้นก้อนเบลิ่มแต่ฟื้นได้ไม่ถึงปีนะโควิดมาแบบมองตาเปล่าไม่เห็นน็อกได้เป็นปีเลยแล้วฟื้นเนี่ยอัลลอฮฺอาลัมเลยบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับแค่อัลลอฮฺบอกคุณมันก็จะเกิดขึ้นทันทีฉะนั้นไม่มีใครจะขจัดสิ่งนี้ไปได้นอกจากดุอาต่ออัลลอฮ์เท่านั้นนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับขอดุอายังไงก็ต้องเข้มแข็งอยู่แล้วนะผ่านมันไปให้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์มีไหมครับมาน่าจะชัดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะยังไงก็ท้ายนี้นะครับถ้าพี่น้องไม่มีอะไรเราก็จะซักมุลลอฮ์คอยรอนนะพี่น้องทุกท่านนะครับตอนนายมแอนแล้วก็ร้านพรีเซนต์ด้วยนะครับมีเอาอาหารอะไรให้เรากินด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับวันนี้เรามาแบบด่วนเลยนะมาแบบด่วนเลยนะไม่ต้องมีโปสเตอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับมาได้ทำเลยนะเลยบอกพี่น้องว่าขอให้เราได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆธุรกิจ2 โลกเลยนะขายอาหารด้วยแล้วก็ค้าขายในอาเคเราะห์ด้วยอิ
อินชาอัลลอฮ์นะขอดุอาอัลลอฮ์ตอบแทนพี่น้องทุกท่านแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะตัวผมด้วยและไม่มีใครจะช่วยเหลือเราได้ดีที่สุดนอกจากตัวเราเองในขั้นแรกแล้วเมื่อเราช่วยตัวเองเมื่อไหร่อัลลอฮ์จะช่วยเราทันทีนะอินชาอัลลอฮ์นะครับให้เราได้เข้าสู่รอมฎอนปฏิบัติอิบาดัตในรอมฎอนและผ่านรอมฎอนด้วยการเอาอามัลในรอมฎอนมาใช้ตลอดไปอามีนอิซากุมุลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์ญะซากัลลอฮ์ครับเดี๋ยวทานน้ำก่อนครับมีน้ำไหมไปตู้ครับเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนี่แหละก็ล้อโอ้สมัยนี้ครับเลยยังขายอยู่ครับเนี่ยครับเดี๋ยวเมื่อคืนนี้ได้เจอครับเนี่ยติดประเด็นนะครับอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ